สวัสดีค่ะนิยายสั้นจบในตอนเรื่องข้างรักยายซุปตาตกอับเมทาวีหรือเมนี่ดาราสาวสวยลูกครึ่งไทยสวิตอายุ 25 ปีเมนนี่เป็นดาราชื่อดังระดับแถวหน้าของเมืองไทยแต่ในตอนนี้เธอกำลังตกเป็นข่าวกับพระเอกหนุ่มช่องมากสีสามีของไฮโซดังลูกสาวนักการเมืองระดับรัฐมนตรีโดยที่หล่อนจ้างนักข่าวให้แอบถ่ายรูปคู่ระหว่างเมนนี่กับพระเอกหนุ่มในงานเลี้ยงของช่องแล้วตีข่าวว่าดาราสาวชื่อดังแย่งสามีคนอื่นและยอมเป็นเมียน้อยทำให้ชื่อเสียงของเธอที่สร้างสมมานานต้องป่นปี้ลงไปถูกยกเลิกงานแสดงทั้งหมดรวมถึงยกเลิกการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าอีกหลายตัวแถมยังถูกปรับเป็นจำนวนเงิน20 ล้านบาททำให้รสนาผู้เป็นน้าและเป็นผู้จัดการส่วนตัวต้องวิ่งวุ่นกับการช่วยหาเงินมาจ่ายค่าปรับที่เกิดขึ้นเงินที่มีเก็บอยู่ในบัญชีของเมนนี่ถูกถอนจนหมดเกลี้ยงก็ยังไม่พอจำเป็นต้องเอาบ้านที่เป็นมรดกชิ้นเดียวที่ผู้เป็นมารดาได้ทิ้งไว้ให้ออกประกาศขายในราคา10 ล้านบาทแต่ก็ยังขาดอีก5 ล้านในขณะเดียวกันรสนาได้รับการติดต่อจากเลขาของกวินอัศวไพศาลนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงในวัย30 ปีเจ้าของโรงงานจิวเวลรี่ชื่อดังผู้ส่งออกเครื่องประดับรายใหญ่ของประเทศไทยไม่ทราบว่าคุณชานนท์ต้องการพบฉันมีธุระอะไรเหรอคะรสนาได้เอ่ยถามชานนท์เลขาของกวินด้วยความสงสัยคือว่าคุณกวินเจ้านายของผมให้มาแจ้งว่ายินดีจ่ายค่าปรับให้คุณเมทาวีนะครับแต่มีข้อเสนอบางอย่างไม่ทราบทางคุณรสนาสนใจไหมครับสนใจสิคะรสนาดวงตาลุกวาวเพราะทั้งอาทิตย์นี้เธอเหนื่อยล้ากับการวิ่งหาเงินจะแย่อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นวันเสาร์นี้เชิญคุณเมทาวีไปพบเจ้านายของผมตามที่อยู่นี้นะครับชานนท์ยื่นแผนที่บ้านของกวินให้กับรสนาได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะบอกหนูเมนนี่ให้นะคะหลังจากนั้นรสนาก็รีบกลับไปบอกข่าวดีให้กับเมทาวีได้รับรู้และเตรียมตัวไปพบกับกวินณคฤหาสน์หลังใหญ่บนเนื้อที่กว้างขวางมีสวนต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ที่ถูกปลูกและตกแต่งไว้อย่างสวยงามบรรยากาศดูร่มรื่นรถสปอร์ตสีขาวได้มาจอดที่ด้านหน้าของคฤหาสน์เมทาวีก้าวเร็วขาคู่สวยลงจากรถใบหน้าของหญิงสาวถูกแต่งแต้มไว้อย่างสดใสดวงตาคู่สวยบดบังด้วยแว่นกันแดดสีดำขณะเดียวกันนั้นสาวใช้ก็ได้ออกมาต้อนรับเธอทันทีที่รถได้จอดสนิทสวัสดีค่ะคุณเมทาวีคุณกวินเชิญด้านในค่ะหญิงสาวพยักหน้ารับพร้อมกับเดินตามหลังสาวใช้เข้าไปภายในตัวบ้านจากนั้นก็เดินนำเข้ามาภายในห้องรับแขกที่ถูกตกแต่งไว้อย่างหรูหราเมื่อหญิงสาวเข้าไปถึงภายในห้องสาวใช้คนเดิมก็ขอตัวกลับออกไปด้านนอกเมทาวีมองไปยังชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาหล่อเหลาที่ยืนเด่นอยู่ที่กลางห้องและเขาเองก็กำลังจ้องมองมาที่เธอตาไม่กระพริบเช่นกันเชิญนั่งครับเสียงทุ้มได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับผายมือไปที่โซฟาตัวที่อยู่ด้านหน้าหลังจากนั้นเขาจึงนั่งลงไปยังโซฟาตัวที่อยู่ตรงกันข้ามคือว่าดิฉันได้มาตามที่เลขาของคุณได้แจ้งไว้นะคะครับผมไม่อ้อมค้อมนะครับผมยินดีจ่ายค่าปรับแทนคุณเพียงแค่คุณทำตามข้อเสนอของผมเท่านั้นแล้วข้อเสนอของคุณคืออะไรคะหญิงสาวรู้สึกไม่ค่อยพอใจและอึดอัดกับสายตาเจ้าเล่ห์คู่นั้นที่มองมาที่เธอข้อเสนอที่ว่าก็คือคุณต้องเป็นผู้หญิงของผมเป็นระยะเวลา1 ปีคุณว่าอะไรนะคะนี่คุณกำลังดูถูกฉันอยู่นะก็ไหนนะรถบอกว่าคุณจะรับจำนองบ้านของฉันเมทาวีหน้าแดงจัดด้วยความโกรธบ้านหลังนั้นหากขายก็ได้ไม่ถึง10 ล้านหรอกมั้งรวมกับเงินเก็บของคุณก็ยังไม่พอเลยเขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเยาะเย้ยขอโทษนะคะ
ถึงตอนนี้ฉันจะตกอับไม่มีงานจ้างเข้ามาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะกลับมายืนด้วยลำแข้งของตัวเองอีกไม่ได้ฉันขอทำสัญญากู้นะคะรับรองว่าจะใช้หนี้คุณทุกบาททุกสตางค์ไม่หนีไปไหนแน่นอนค่ะกวินหัวเราะออกมาด้วยความขบขันกับคำพูดของเธอชายหนุ่มแอบปลื้มและพอใจเมทาวีมานานแล้วตั้งแต่เธอเล่นละครใหม่ๆชายหนุ่มเคยได้พบกับเธอในระยะใกล้ในงานเปิดตัวโครงการคอนโดใหญ่ใจกลางเมืองของรุ่นพี่ที่สนิทกันแต่ไม่มีโอกาสได้ทำความรู้จักกันในตอนนั้นกวินหลี่ตามองหญิงสาวก่อนจะใช้ปลายนิ้วมือสัมผัสไปที่ริมฝีปากของตนมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นมั้งครับอีกอย่างคุณรสนาน้าของคุณรับเงินจากเลขาของผมไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วผมไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอกนะในเมื่อผมต้องเสียเงินก้อนใหญ่มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนชายหนุ่มไล่สายตามองไปที่ใบหน้าสวยของเธอไล่ลงมาที่ลำคอระหงแล้วกวาดตามองไปทั่วเรือนร่างที่สัดส่วนได้รูปนั้นแล้วอมยิ้มที่มุมปากจนหญิงสาวนึกเกลียดสายตาคู่นั้นฝันไปเถอะฉันไม่มีวันที่จะเป็นผู้หญิงของคุณหรอกนะฉันยังไม่ได้ตกอับขนาดนั้นถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องบอกคุณรสนาคืนเงินมาให้ผมก่อนถ้าไม่เชื่อก็ลองถามน้าของคุณได้เลยหญิงสาวไม่รอช้าเธอรีบกดโทรศัพท์หาผู้เป็นน้าที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวทันทีนรสคะนรสรับเงินคุณกวินมาแล้วเหรอคะใช่จ้าถ้าไม่ทำแบบนั้นแมนนี่ก็ต้องโดนฟ้องและถูกดำเนินคดีคราวนี้แหละเราจะยิ่งแย่กว่าเดิมอีกการจะกลับมามีงานจ้างก็เลิกฝันไปได้เลยรสนาอธิบายถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้หญิงสาวถึงกับอึ้งไปงั้นแค่นี้ก่อนนะคะเมทาวีกดวางสายพร้อมกับน้ำตาที่กำลังออกมาแต่เธอก็สกัดมันเอาไว้ได้เพราะไม่อยากให้คนตรงหน้าได้เห็นถึงความอ่อนแอนั้นเธอเกลียดสายตาคู่นั้นของเขาเหลือเกินหญิงสาวหายใจเข้าลึกๆเพื่อระงับอารมณ์และตั้งสติคิดว่าเธอจะทำยังไงต่อดีฉันขอเวลาคิดก่อนได้ไหมคะหญิงสาวพยายามปรับน้ำเสียงให้อ่อนลงตกลงผมให้เวลาคุณ2 วันถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็โทรมาผมจะได้ให้คนไปรับหญิงสาวก้าวออกมาจากคฤหาสน์หลังใหญ่ด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยวเธอต้องหลบบรรดากองทัพนักข่าวไปหาเช่าคอนโดอยู่ตามลำพังเมื่อกลับมาถึงห้องพยายามคิดหาหนทางแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังไม่พบเธอจึงเซิร์ชหาข้อมูลของกวินพบว่าเขามีประวัติดีและที่สำคัญเขายังโสดในที่สุดหญิงสาวก็ต้องยอมจำนนให้กับโชคชะตาและข้อเสนอของกวินเธอจึงหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วโทรหาชายหนุ่มทันทีตกลงค่ะฉันจะเป็นผู้หญิงของคุณแต่คุณต้องสัญญานะคะว่าเมื่อหมดสัญญาเมื่อไหร่คุณจะปล่อยฉันให้เป็นอิสระและเราจะไม่มีพันธะต่อกันกวินแอบยิ้มที่มุมปากด้วยความพอใจและแล้ววันนี้คือวันที่เขารอคอยมานานที่เขาจะได้ครอบครองในตัวเธองั้นเดี๋ยวผมส่งคนไปรับนะครับเมทาวีเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าและย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่เมื่อหญิงสาวมาถึงทุกคนในบ้านมองเธอด้วยสายตาชื่นชมอยู่ตลอดเวลาโดยไม่มีสายตาดูแคลนเพราะกวินได้เน้นย้ำกับแม่บ้านและสาวใช้ทุกคนรวมถึงคนงานทุกคนภายในบ้านว่าหญิงสาวคือคนรักของเขาและเธอจะเข้ามาอยู่ในฐานะนายหญิงของคฤหาสน์หลังนี้นี่คือห้องของคุณครับชายหนุ่มพาเมทวีมาส่งที่ห้องของเธอด้วยตัวเองแล้วเราไม่ได้นอนห้องเดียวกันหรอกเหรอคะเธอถามออกมาด้วยความสงสัยผมคิดว่าเราควรทำความรู้จักกันก่อนผมยังไม่อยากทำอะไรคุณในตอนนี้และนี่ก็คือห้องของคุณแต่คุณห้ามล็อกประตูเด็ดขาดเข้ามาดูในห้องสิเผื่อว่าคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมผมจะได้ให้คนงานเตรียมไว้ให้กวินเดินนำหน้าหญิงสาวเข้ามาภายในห้องที่กว้างขวางต
ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราราคาแพงเมทาวีเดินเข้าไปชะโงกดูในห้องน้ำก็พบมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่พร้อมกับมีเฟอร์นิเจอร์หรูหราและเมื่อหันหลังกลับมาร่างบางก็เกือบปะทะเข้ากับใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มที่ยื่นเข้ามาใกล้จนเธอนั้นได้กลิ่นลมหายใจของเขาอ่อนๆนี่คุณจะทำอะไรคะผมก็แค่อยากเห็นหน้าคุณใกล้ๆก็เท่านั้นเองหรือว่าคุณกลัวผมเมทาวีหัวใจเต้นแรงเร็วด้วยความวิตกกังวลชายหนุ่มยื่นมือไปจับใบหน้าเรียวของเธอแล้วเฉยขึ้นก่อนที่เขาจะไล่ปลายนิ้วไปตามใบหน้านวลเนียนของเธอไล่ขึ้นไปที่คิ้วโค้งมนลงมายังสันจมูกโด่งก่อนที่จะมาหยุดอยู่ที่ริมฝีปากอิ่มหญิงสาวรู้สึกสั่นไปทั้งตัวแต่เธอก็พยายามควบคุมตัวเองเอาไว้ได้คุณสวยมากยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งสวยกว่าในทีวีซะอีกผมอดคิดไม่ได้ว่าถ้าคุณเจอผมเร็วกว่านี้ชีวิตของคุณคงไม่ลำบากและคงไม่ต้องไปเป็นเมียน้อยของใครเมทาวีเบิกตากว้างเพ่งไปยังชายหนุ่มด้วยความไม่พอใจนี่คุณหยุดดูถูกฉันได้แล้วฉันไม่เคยแย่งสามีใครไม่เคยเป็นเมียน้อยใครทั้งนั้นข่าวที่เกิดขึ้นฉันโดนกลั่นแกล้งถ้าคุณไม่เชื่อก็ตามใจเชิญคุณออกไปจากห้องได้แล้วฉันอยากจะพักผ่อนชายหนุ่มจึงจำใจออกมาจากห้องด้วยความเสียดายเมื่อหญิงสาวได้อยู่ตามลำพังเธอก็ทิ้งตัวลงไปบนเตียงนอนด้วยความเหนื่อยใจในค่ำคืนนี้หญิงสาวพลิกตัวไปมาเพราะความแปลกที่กว่าจะหลับก็เกือบตีหนึ่งทำให้เช้านี้เธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นในเวลาเกือบ9 โมงแล้วก็ต้องตกใจเมื่อมีเสียงเคาะประตูห้องเมื่อเปิดประตูออกก็พบว่าเป็นกวินนั่นเองชายหนุ่มจึงถือวิสาสะเดินเข้ามาภายในห้องคุณเป็นอะไรหรือเปล่าผมเห็นว่าเลยเวลาอาหารเช้าแล้วจึงเดินขึ้นมาตามฉันเพิ่งตื่นนะคะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับคุณลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะตามลงไปผมจะนั่งรอลงไปพร้อมคุณนะพูดจบก็ก้าวไปนั่งที่เก้าอี้ที่ติดกับหน้าต่างก่อนที่จะมองไปที่ร่างบอบบางในชุดนอนซาตินสีฟ้าดวงตาฉายแววระยิบระยับด้วยความพึงพอใจคุณช่วยลงไปก่อนเถอะนะคะฉันยังไม่สะดวกค่ะเธอบอกเขาใบหน้าบึ้งตึงแต่กวินยังคงนั่งนิ่งไม่มีทีท่าจะออกจากห้องหญิงสาวจึงเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วหยิบชุดใส่อยู่กับบ้านออกมารีบเดินเข้าห้องน้ำไปเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมีท่าทางตื่นกลัวเขาก็หัวเราะออกมาเบาๆด้วยความชอบใจกวินนั่งรออยู่สักพักเมื่อเห็นว่าเธอยังไม่ออกมาจากห้องน้ำง่ายๆชายหนุ่มจึงตัดสินใจลุกจากเก้าอี้แล้วเดินออกจากห้องไปหลังจากที่แต่งตัวเสร็จแล้วเมทาวีก็เดินลงมายังห้องอาหารขอโทษนะคะที่ทำให้คุณรอนานไม่เป็นไรครับทานข้าวกันได้แล้วเมื่อทั้งสองทานข้าวเช้าเสร็จชายหนุ่มก็ได้พาดาราสาวชมห้องต่างๆภายในบ้านหลังใหญ่พร้อมทั้งขับรถพาชมไปทั่วทั้งอาณาจักรที่กว้างใหญ่และไปหยุดอยู่ที่บึงน้ำที่มีต้นไม้น้ำและดอกบัวที่กำลังเบ่งบานสวยงามลมพัดเย็นสบายที่กลางบึงมีศาลาไว้สำหรับพักผ่อนเวลาผมคิดอะไรไม่ออกก็จะมานอนเล่นที่นี่อยู่กับธรรมชาติเขาพูดขึ้นพร้อมกับจูงมือเธอพาเดินตามสะพานไม้ไปที่ศาลากลางน้ำหญิงสาวสูดลมหายใจเข้าปอดพลางหลับตาอินไปกับธรรมชาติตามที่เขาบอกชายหนุ่มจ้องมองใบหน้าที่งดงามได้รูปอย่างหลงไหลเมทาวีเป็นผู้หญิงที่เขาชื่นชอบมานานแล้วเขาไม่เคยคิดเลยว่าบัดนี้เธอจะมาอยู่ใกล้แค่เอื้อมเช้าของวันใหม่ขณะที่ทานอาหารเช้าอยู่นั้นเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วคุณขึ้นไปแต่งตัวนะผมจะพาคุณเข้าไปที่บริษัทหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มด้วยความสงสัยทำไมต้องพาฉันไปด้วยล่ะคะผมจะพาคุณไปแนะนำตัวและทำความรู้จักกับธุรกิจของผมนะสิเมทาวีขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างงง
ว่าทำไมเธอต้องทำแบบนั้นด้วยฉันไม่ไปไม่ได้หรอคะเพราะทุกวันนี้ข่าวของฉันยังไม่ซาลงเลยนะคะคืนมีข่าวกับคุณอีกคราวนี้คงต้องออกจากวงการแน่นอนอะไรกันนี่คุณไปในฐานะแฟนของผมนะก็นั่นแหละพวกนักข่าวก็ต้องขุดคุยหาความจริงว่าฉันมาอยู่กับคุณได้ยังไงแล้วถ้ามีข่าวหลุดว่าฉันเอาตัวเข้าแลกชื่อเสียงของฉันก็คงย่อยยับแน่ๆคำพูดของเธอทำให้กวินหัวเราะชอบใจแล้วคุณคิดว่าผมโง่หรือไงที่จะปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นคุณทำตามที่ผมสั่งก็พอเข้าใจไหมพูดจบเขาก็ก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารอย่างอารมณ์ดีแล้วจึงพาเธอเข้าบริษัทไปพร้อมกันโดยมีชานนท์ออกมาต้อนรับพนักงานในบริษัทต่างมองมาที่หญิงสาวและจดจำได้ดีว่าเธอคือเมทาวีดาราดังที่มีข่าวเช้าอยู่ในตอนนี้สายตาของเหล่าพนักงานทำให้หญิงสาวรู้สึกไม่สบายใจและไม่อยากอยู่ที่นี่นานเมื่อเข้ามาภายในห้องทำงานส่วนตัวของกวินเธอก็บอกกับเขาทันทีคุณไม่น่าพาฉันมาที่นี่เลยดูสายตาพนักงานของคุณสิฉันเห็นแล้วไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะพนักงานของผมที่เขามองคุณก็เพราะเขาชื่นชมคุณต่างหากล่ะพวกเขาดีใจที่ได้พบกับคุณตัวเป็นๆไม่ใช่เห็นแต่ในทีวีชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับเชยคางมนของเธอขึ้นสายตาคู่คมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคู่หวานอยู่นานแล้วจึงถือโอกาสก้มหน้าลงไปจุมพิษริมฝีปากอวบอิ่มของหญิงสาวโดยที่ไม่ให้เธอได้ตั้งตัวทำให้ร่างบางถึงกับสะดุ้งเฮือกสองมือดันร่างกำยำนั้นออกแต่ทว่าชายหนุ่มกลับโอบกอดร่างบางของเธอไว้แน่นก่อนที่จะบดเบียดริมฝีปากหนาได้รูปด้วยความเสน่หาในตัวเธอเมทาวีจึงได้แต่ร้องอู้อี้มือทั้งสองข้างพยายามดึงรั้งเสื้อด้านหลังของชายหนุ่มแต่ทว่ามือของเธอก็ต้องหมดแรงลงเพราะรสจูบที่แสนดุดันของเขานั่นเองจากนั้นก็ช้อนร่างบางของเธอขึ้นอุ้มและพาเดินไปวางที่โซฟาตัวยาวเมื่อถอนริมฝีปากออกก็พบว่าคนตัวเล็กยังคงหลับตาปีร่างสันเทาราวกับลูกนกใบหน้าแดงด้วยความเขินอายลืมตาได้แล้วกวินยิ้มกว้างกับท่าทางเปิ่นๆของเธอพอใจหรือยังคะถ้าพอใจแล้วเชิญคุณกลับไปทำงานได้แล้วค่ะนี่แค่เริ่มต้นเองหรือว่าคุณอยากจะให้ผมทำมากกว่านี้ล่ะชายหนุ่มแกล้งก้มหน้าลงมาหาเธออีกครั้งคราวนี้หญิงสาวใช้สองมือดันใบหน้าของเขาเอาไว้คุณไม่อายคนอื่นแต่ฉันอายนะคะโอเคผมหยุดก็ได้คุณนั่งรอผมทำงานสักครู่นะเสร็จแล้วเราออกไปทานข้าวกลางวันกันพูดจบชายหนุ่มก็เดินไปที่โต๊ะทำงานของตัวเองพร้อมกับโทรสั่งให้ชานนท์จองห้องอาหารแบบส่วนตัวให้จากนั้นก็เริ่มทำงานต่อเมทวีอ่านนิตยสารฆ่าเวลาไปหลายเล่มก่อนจะเงยหน้าขึ้นพบกับดวงตาคู่คมที่จับจ้องมาที่เธอไม่วางตาเมทวีได้เข้ามาอยู่กับกวินได้เกือบ2 อาทิตย์แล้วและวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขาสำหรับบิดาและมารดาของกวินนั้นได้เสียไปตั้งแต่2 ปีที่แล้วด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ชายหนุ่มจำเป็นต้องเข้มแข็งเพื่อดำเนินธุรกิจที่บิดามารดาได้สร้างไว้ให้และต่อยอดให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปอย่างมั่นคงวันนี้คุณอยู่บ้านเตรียมตัวฉลองวันเกิดกับผมนะ2 ทุ่มแล้วเจอกันเมื่อชายหนุ่มออกไปทำงานแล้วเมทาวีนึกอยากทำเค้กง่ายๆเอาไว้เซอร์ไพรส์เขาและด้วยการช่วยเหลือของแม่บ้านบัตเตอร์เค้กก้อนเล็กๆก็เสร็จสมบูรณ์จากนั้นหญิงสาวจึงขึ้นไปที่ห้องส่วนตัวก็พบกับกล่องสีชมพูภายในมีชุดราตรีสายเดี่ยวสีชมพูหวานวางอยู่บนที่นอนพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่เข้ากับชุดวางอยู่คู่กันหญิงสาวมองดูก็รู้ว่าภายในค่ำคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้างเมทาวีรู้สึกเหน็บหนาวไปทั้งหัวใจนี่เธอตกอับถึงขนาดต้องเอาตัวเข้าแลกกับเงินเชียวหรือคิดแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความสะท้อนใจเมื่อถึงเวลานัดก็ได้มีเสียงเคาะประตูเบา
ก่อนที่มันจะถูกเปิดเข้ามาพร้อมกับกวินได้ปรากฏตัวขึ้นในชุดสูทสีน้ำเงินเรียบหรูคุณพร้อมจะลงไปแล้วใช่ไหมหญิงสาวพยักหน้ารับชายหนุ่มจ้องมองด้วยความตกตะลึงในความสวยของเธอจากนั้นจึงพาหญิงสาวลงมาที่ห้องอาหารที่ในตอนนี้ถูกตกแต่งไว้พร้อมสำหรับดินเนอร์ของค่ำคืนนี้สุขสันต์วันเกิดค่ะนี่เป็นเค้กก้อนแรกในชีวิตของฉันเลยนะคะเมทาวียื่นเค้กฝีมือตัวเองให้กับเจ้าของวันเกิดซึ่งเจ้าตัวถึงกับยิ้มกว้างอย่างพอใจแล้วก้มลงจูบไปที่แก้มของเธอขอบคุณมากนะครับจากนั้นชายหนุ่มก็เทแชมเปญลงไปในแก้วทรงสูงก่อนที่จะยื่นให้กับเธอผมตั้งใจฉลองวันเกิดกับคุณคนเดียวเลยนะชายหนุ่มก้าวมาตรงหน้าของเธอยกแก้วขึ้นแล้วชนเบาๆไปที่แก้วของหญิงสาวจากนั้นทั้งคู่ก็กระดกแชมเปญในแก้วจนหมดทั้งสองคนนั่งดื่มฉลองกันจนกระทั่งเกือบเที่ยงคืนเมทาวีดื่มไปหลายแก้วจนเริ่มเมาใบหน้าแดงจัดพูดเสียงอ้อแอคุณเมาแล้วส่งแก้วนั้นมาให้ผมชายหนุ่มดึงแก้วจากมือของเธอออกแล้วช้อนร่างบอบบางนั้นอุ้มเดินขึ้นไปบนห้องนอนใหญ่แล้ววางไปบนเตียงกว้างอย่างทนุถนอมดวงตาคู่คมจ้องมองไปที่ริมฝีปากอิ่มในตอนนี้หญิงสาวปลือตามองชายหนุ่มอย่างไม่นึกกลัวเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปเรียวแขนโอบรอบคอของเขาเอาไว้ชายหนุ่มได้มอบความรักและความสุขสมให้กับเธออย่างแสนหวานล้ำความนุ่มนวลสลับกับความเร่าร้อนจนหญิงสาวต้องกรีดร้องออกมาเมื่อเขาพาไปถึงฝั่งฝันจากนั้นร่างสูงใหญ่จึงได้นอนลงข้างกายและโอบกอดร่างบางของเธอเอาไว้จนกระทั่งหลับไปเช้าของวันต่อมาเมื่อชายหนุ่มลืมตาขึ้นก็พบว่าในอ้อมแขนของเขาว่างเปล่าไร้ซึ่งร่างบางของคนตัวเล็กเขาจึงลุกขึ้นและมองสำรวจไปทั่วเตียงสายตาก็สะดุดกับจุดสีชมพูบนผ้าปูที่นอนทำให้เขายิ้มกว้างออกมาและพอใจที่เป็นคนแรกของเธอเมื่อหญิงสาวออกมาจากห้องน้ำก็พบกับสายตาของกวินที่จ้องมองอยู่ทำไมคุณไม่ปลุกผมล่ะฉันเห็นคุณนอนหลับสบายก็เลยไม่อยากกวนนะคะหญิงสาวพูดออกไปแต่ก็ยังไม่กล้าสบตาเขาอยู่ดีเพราะรู้สึกเขินอายรอผมอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยลงไปทานข้าวด้วยกันนะ2 เดือนผ่านไปวันนี้เมนี่ขอตัวกลับบ้านหน่อยได้ไหมคะเมนี่อยากไปเยี่ยมน้ารถนะคะได้สิเดี๋ยวผมไปด้วยนะไม่เป็นไรค่ะคุณงานยุ่งอีกอย่างเมนี่อยากอยู่ตามลำพังบ้างก็ได้แต่ผมไม่อนุญาตให้คุณค้างที่ไหนนะเสร็จธุระแล้วต้องรีบกลับเข้าใจไหมกวินสั่งคนของเขาให้ติดตามหญิงสาวอยู่ห่างๆเพราะยังกังวลเรื่องของนักข่าวรถสปอร์ตคันหรูวิ่งออกจากคฤหาสน์หลังใหญ่ตรงไปที่บ้านของเธอเมื่อมาถึงเมทาวีก็พบว่าเมทัศน์เพื่อนรุ่นพี่สมัยเรียนกำลังนั่งคุยอยู่กับนารถของเธออยู่ที่ห้องรับแขกยายเมนี่มาแล้วคุยกันไปก่อนนะน้าขอตัวไปพักผ่อนก่อนนี่พี่เมทัศน์กลับมาเมื่อไหร่คะหญิงสาวเอ่ยทักขึ้นพี่กลับมาได้ 4-5 วันแล้วล่ะแล้วเมนี่เกิดเรื่องขนาดนี้ทำไมไม่โทรมาหาพี่เลยเมทัศน์ยื่นมือมากุมมือของหญิงสาวเอาไว้ดวงตาแสดงถึงความรักและความห่วงใยอย่างเปิดเผยชายหนุ่มแอบรักเมทาวีมานานแล้วแต่เขาก็รู้ว่าความเป็นดาราดังของหญิงสาวทำให้ต้องระวังชื่อเสียงเขาจึงเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้เมนี่ไม่เป็นอะไรหรอกนะคะพี่เมทัศน์ไม่ต้องห่วงอีกอย่างอยู่ห่างๆเมนี่เอาไว้จะได้ไม่ตกเป็นข่าวนะคะพี่ไม่สนใจหรอกนะเพราะพี่ไม่ใช่คนดังอะไรที่จะต้องคอยระวังเรื่องข่าวเช้าเมทัศน์ส่งยิ้มจริงใจให้กับเธอกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับเสียงของใครบางคนดังขึ้นทำให้หญิงสาวถึงกับสะดุ้งเฮือกรีบชักมือออกจากการเกาะกุมของเมทัศน์ทันทีคุณมาทำอะไรที่นี่คะคุณต้องไปทำงานไม่ใช่เหรอคะหญิงสาวเอ่ยทักเจ้าของเสียงซึ่งก็คือกวินนั่นเองเขารีบตามมาที่บ้านของเธอ
หลังจากที่ลูกน้องได้โทรไปรายงานให้เจ้านายได้ทราบผมก็มาหาแฟนผมนะสิชายหนุ่มตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้มก่อนที่จะเดินไปนั่งข้างๆกับเมทาวีแล้วจะไม่แนะนำหน่อยเหรอครับว่าเขาคือใครเมทัศน์มีสีหน้าที่ตกใจกับคำพูดของอีกฝ่ายนี่พี่เมทัศน์เพื่อนรุ่นพี่ของเมนี่แล้วนี่คุณกวินค่ะกวินยื่นมือออกไปสัมผัสกับมือของเมทัศน์ที่ยังคงทำหน้างงๆว่าหญิงสาวไปมีแฟนตอนไหนมันเกิดอะไรขึ้นครับเมนี่ทำไมอยู่ๆไปเป็นแฟนกับคุณกวินได้ยังไงกันเอาไว้เมนี่จะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะวันนี้พี่เมทัศน์กลับไปก่อนนะคะตอนนี้เมนี่ยังไม่สะดวกจริงๆค่ะเมทัศน์มองทั้งสองคนสลับกันไปมาอย่างสงสัยในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลากลับไปก่อนและเมื่อเมทัศน์กลับไปแล้วหญิงสาวก็หันมามองด้วยสีหน้าไม่พอใจอย่างยิ่งคุณทำแบบนี้ทำไมคะไปบอกว่าเราเป็นแฟนกันได้ยังไงอ้าวก็เราเป็นแฟนกันจริงๆนี่นาอีกอย่างผมก็ไม่ชอบให้คุณคุยกับผู้ชายคนอื่นสายตาไอ้หมอนั่นใครๆก็มองออกว่าเขาคิดยังไงกับคุณคิดมากไปหรือเปล่าคะจากนี้ไปผมไม่อนุญาตให้คุณออกไปไหนคนเดียวอีกเขาพูดขึ้นพร้อมกับเดินไปจูงข้อมือเรียวของหญิงสาวเดินออกจากห้องไปที่รถของเขาทันทีรถของคุณจอดไว้ที่บ้านนี่แหละกับรถของผมก็แล้วกันจากนั้นก็ดึงร่างบอบบางให้ไปนั่งที่เบาะหน้าคู่กับเขาแล้วขับรถออกไปทันทีมันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะนี่มันชีวิตของเมนนี่นะคะทำไมคุณต้องบังคับแบบนี้ด้วยก็เพราะผมชอบคุณนะสิชายหนุ่มหลุดปากบอกออกไปเพราะความที่หวงในตัวเธอเมทาวีถึงกับอึ้งกับคำพูดของเขาเธอค่อยๆเลื่อนสายตามามองเสี้ยวหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มก็พบว่าโหนกแก้มของเขามีริ้วสีแดงปรากฏขึ้นหญิงสาวจึงได้แต่นั่งนิ่งๆในขณะเดียวกันชายหนุ่มได้ขับรถพาเธอมาที่บ้านหลังใหญ่และเมื่อรถคันหรูได้วิ่งเข้ามาบริเวณหน้าบ้านก็ได้เห็นว่ามีนักข่าวหลายสำนักได้มายืนรอเต็มหน้าบ้านนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมนักข่าวถึงมารวมตัวกันเยอะแบบนี้คงไม่มีอะไรหรอกมั้งรีบลงจากรถเถอะครับหลังจากที่ทั้งสองลงจากรถชายหนุ่มก็เดินจูงมือของเธอเข้ามาภายในบ้านก่อนที่จะสั่งคนในบ้านให้จัดโต๊ะสำหรับแถลงข่าวและเก้าอี้ให้กับนักข่าวทุกคนพร้อมทั้งสั่งให้เตรียมเครื่องดื่มและของว่างเอาไว้รับรองให้เพียงพอนี่คุณกำลังจะทำอะไรคะเมทาวีถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยพอใจคุณฟังผมนะที่ผมทำแบบนี้ก็เพื่อคุณผมอยากให้คุณกู้ชื่อเสียงกลับคืนมามีโอกาสได้ยืนอยู่ในวงการที่คุณรักอีกครั้งผมเป็นคนเรียกนักข่าวมาเองก็เพื่อแก้ไขข้อมูลผิดๆให้คุณเราออกไปที่โต๊ะแถลงข่าวกันเถอะครับนักข่าวมากันครบแล้วเมื่อทั้งคู่เดินออกมาก็พบว่าทั้งกล้องและไมค์รวมทั้งนักข่าวก็พร้อมแล้วถ้าพวกคุณพร้อมกันแล้วผมจะเริ่มแถลงข่าวแล้วนะครับขอโทษนะคะอยากจะถามคุณกวินว่าคุณกับคุณเมทาวีเป็นอะไรกันคะเราเป็นคู่รักกันครับและเรากำลังจะแต่งงานกันในอีก1 เดือนข้างหน้าส่วนข่าวลือที่บอกว่าคุณเมทาวีไปแย่งสามีของคนอื่นก็ไม่เป็นความจริงนะครับเราคบกันมานานแล้วแต่คุณเมทาวีขอร้องให้ปิดไว้ก่อนยังไงแล้ววันที่เราแต่งงานกันขอเชิญทุกท่านมาร่วมแสดงความยินดีกับเรานะครับนักข่าวทุกคนต่างส่งเสียงฮือฮาที่ได้รู้ข่าวใหม่จากปากนักธุรกิจชื่อดังหญิงสาวหันมามองชายหนุ่มด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปไม่คิดว่าเขาจะทำเพื่อเธอได้ขนาดนี้เมื่อนักข่าวไขข้อข้องใจได้แล้วต่างก็พากันเก็บรูปภาพของหญิงสาวและชายหนุ่มเอาไว้เพื่อใช้เขียนข่าวแล้วโพสต์ลงสื่อทันทีกลายเป็นกระแสที่ดีสำหรับเมทาวีดาราสาวคนดังคุณคงตกใจมากสินะหลังจากนักข่าวได้กลับไปแล้วชายหนุ่มจึงหันมาคุยกับเธอคุณให้ข่าวไปแบบนั้นเพื่ออะไรคะมันจะทำให้ชื่อเสียงของคุณเสียหายไปด้วยนะคะมันเป็นความตั้งใจของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะผมชอบคุณจริงๆนะหัวใจของหญิงสาวรู้สึกหวั่นไหวชาว่าไปทั้งตัวเมื่อได้ยินชายหนุ่มบอกว่าชอบเธอนี่คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคะ
ผมจะไปล้อเล่นทำไมครับ ก่อนหน้านี้ผมเป็นแฟนคลับของคุณนะครับ ติดตามผลงานของคุณมาตลอด เรียกว่าคลั่งไคล้เลยก็ว่าได้ ชายหนุ่มบอกความลับสุดยอดของเขาให้กับเธอได้รับรู้ หลังจากมีข่าวออกไปในทางที่ดีทำให้ในตอนนี้เมทาวีได้กลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง โฆษณาก็กลับมาจ้างมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งงานละครก็เข้ามาอีกหลายเรื่อง ยินดีด้วยนะครับที่คุณกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องทำตามสัญญาระหว่างเราก็ได้ หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ๆ พร้อมทั้งเขย่งปลายเท้า จูบไปที่แก้มสีน้ำตาลของชายหนุ่มทั้งสองข้าง ขอบคุณนะคะที่ทำเพื่อเมนี่ ในตอนนี้เมทาวีรู้สึกหวั่นไหวไปกับความดีของเขา จนเธอเองก็เริ่มรับรู้แล้วว่า ชายหนุ่มได้เข้ามานั่งอยู่ในหัวใจของเธอแล้วเช่นกัน ค่าปรับบางที่เขายกเลิกให้แล้วนะคะ แลกกับการรับเป็นพรีเซนเตอร์ต่อค่ะ ส่วนที่ชดใช้ไปแล้วเมนี่จะใช้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ คุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยนะ แค่คุณใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับผมจะได้ไหมครับ แล้วชายหนุ่มก็จับมือของเมทาวีทั้งสองข้างขึ้นมาพร้อมกับบีบเบาๆเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจหญิงสาวพยักหน้ารับเพราะอย่างน้อยแล้วชายหนุ่มตรงหน้านี้ก็คือผู้ชายคนแรกของเธอหญิงสาวมอบรอยยิ้มที่หวานซึ้งให้กับเขาผมดีใจมากนะที่คุณยอมรับผมเขาดึงร่างบางของเธอเข้ามาสวมกอดเอาไว้แนบอกแกร่งพร้อมกับก้มลงไปประทับจูบดูดดื่มให้กับเธอในค่ำคืนของงานแสดงอัญมณีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมทาวีปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชุดเครื่องเพชรสุดอลังการที่กวินออกแบบด้วยตัวเองหญิงสาวอยู่ในชุดเดรสสีดำรัดรูปสวยสง่าเดินออกมาบนแคทวอล์กที่ปูพรมแดงเธอเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของชายหนุ่มกวินลุกขึ้นยืนและปรบมือให้กับหญิงสาวเมทาวีโปรยยิ้มให้กับเขาก่อนที่เธอจะหมุนตัวกลับมาด้านหน้าเวทีอีกครั้งพร้อมการแสดงในชุดฟินาเล่ก็จบลงเมื่อเดินกลับเข้ามาด้านในกวินได้มอบช่อดอกไม้ให้กับเธอดอกกุหลาบของคุณสำหรับพรีเซนเตอร์คนสวยที่สุดและเก่งที่สุดของผมชายหนุ่มยื่นช่อดอกกุหลาบให้กับหญิงสาวพร้อมกับกล่องบางอย่างที่ยื่นตามมานี่กล่องอะไรคะชุดเครื่องเพชรที่ผมออกแบบเพื่อคุณคนเดียวแต่งงานกับผมนะครับหญิงสาวรู้สึกตื่นเต้นจนแทบก้าวขาไม่ออกแต่งค่ะแต่แมนนี่ขอเคลียร์งานให้จบก่อนนะคะได้เลยครับคุณไม่ต้องรีบจนกังวลนะผมรอได้ภายในห้องนอนของบ้านหลังใหญ่ที่ตอนนี้กวินกำลังนอนหลับอยู่แต่ทว่าเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาและเห็นภาพตรงหน้าก็ทำให้เขารู้สึกฝันไปชายหนุ่มขยี้ตาแรงๆพร้อมกับเบิกตากว้างอีกครั้งตื่นแล้วหรอคะนี่คุณเคลียร์งานเสร็จหมดแล้วใช่ไหมผมไม่ได้ฝันไปนะชายหนุ่มทำท่าจะลุกขึ้นแต่ทว่าหญิงสาวก็ดันแผ่นอกให้เขานอนลงไปตามเดิมแล้วเธอเป็นฝ่ายโน้มตัวลงไปแล้วโอบกอดเขาเอาไว้ก่อนที่จะซกใบหน้าลงไปที่อกแกร่งของเขาใช่แล้วค่ะเมนี่จะยังไม่รับงานจนกว่าคุณจะอนุญาตเมนี่คิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้วค่ะชายหนุ่มจับใบหน้าเรียวของเธอแล้วเฉยขึ้นจ้องมองไปที่ดวงตาคู่สวยก่อนที่จะจุมพิษริมฝีปากด้วยความเสน่หาแล้วทั้งคู่ต่างก็มอบความรักที่แสนละมุนให้แก่กันงานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมฐานะของทั้งสองคนจากนั้นเมทาวีก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ร่างสูงใหญ่ได้ยืนโอบกอดร่างบอบบางทางด้านหลังอยู่ที่ศาลากลางน้ำทั้งสองคนยืนมองดอกบัวหลวงและต้นไม้น้ำที่ออกดอกสวยงามผมมีความสุขมากตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตเมนี่ก็มีความสุขค่ะอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆเมนี่เบื่อความวุ่นวายของโรคมายาเต็มทนแล้วค่ะคุณไม่รับงานก็ได้นะอยู่บ้านดูแลผมกับเจ้าตัวเล็กที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็พอชายหนุ่มกดจมูกไปที่ไหล่มนของหญิงสาวพร้อมกระซิบที่ข้างใบหูผมรักคุณมากนะคำพูดนั้นทำให้เมทาวีหันกลับมาบอกกับชายหนุ่ม
เมนี่ก็รักคุณมากเหมือนกันค่ะเธอพูดจบก็โอบกอดร่างสูงใหญ่เอาไว้ด้วยความรักเช่นกันจบบริบูรณ์ฟังนิยายจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ